ค่ะวันนี้ก็เจอกับน้องปาร์ตี้แล้วค่ะวันนี้เรามากินกุ้งกันนะคะอาหารทะเลนะคะเอามาให้กุ้งมากินอย่าพึ่งเนี่ยนะคะกุ้งแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะไปหัวมันเนี่ยอร่อยสุดๆโอ๊ยหิวมากเลยกินก่อนนะโอ๊ยลืมแป๊บนึงลืมของเดี๋ยวเพิ่งกินนะลืมใส่กุ้งลืมที่ใส่กุ้งอะใส่เปลือกมันนะนี่ไงเราจะรีบกินนะคะเพราะว่าก็ค่ำแล้วเนอะน้ำโค้กก็หมดแล้วไม่ได้ไปซื้อนะคะกินน้ำโค้กนะคะตอนนี้นี่ค่ะมีข้าวเหนียวร้อนๆนะคะนี่โอ้ยร้อนมากเลยกินหมดไหมเนาะเดือดมากฮะอร่อยค่ะเมื่อกี้เราเอาน้ำจิ้มนะคะได้มาแล้วแซ่บอีหลีนะคะ